หมู่บ้านแห่งนี้นะครับทุกคนคือควอริชพระราม9นะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กๆที่เขามีบ้านอยู่เพียงแค่ประมาณ8หลังเท่านั้นเองนะทุกคนบ้านที่เนี่ยมันจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นและหลังที่แพงที่สุดของที่นี่ราคาอยู่ที่110ล้านบาทซึ่งเขามีอันนี้ครับนี่ที่จอดรถแบบติดแอร์คือโครงการนี้เขาเปิดแอร์ให้รถอยู่เสมือนกับว่าเรามีโชว์รูมรถส่วนตัวอยู่ภายในบ้านของเรานะฮะแต่เนี้ยมันเป็นแค่ดีเทลเล็กๆส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้เท่านั้นนะครับที่นี่ยังมีรายละเอียดการออกแบบอีกหลายอย่างที่อยากจะพาไปดูแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังโครงการนี้คือควอริชพระราม9นะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรพื้นที่ขนาดประมาณ4ไร่ตัวที่ดินของหมู่บ้านนี้จะแบ่งเป็น2โซนนะครับคือโซนหมู่บ้านจัดสรรที่จะเป็นโครงการปิดนะฮะมีบ้านอยู่แค่8หลังเท่านั้นกับโซนที่ดินนอกจัดสรรนะครับที่จะขายเป็นบ้านสั่งสร้างนะฮะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6แปลงบ้านแต่ละหลังของที่นี่นะครับจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาดประมาณ90ถึง110ตารางวานะครับตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยขนาดประมาณ500ถึง650ตารางเมตรราคาเริ่มต้นที่86ถึง110ล้านบาทเลยครับสิ่งแรกสุดที่อยากจะพูดให้ฟังก่อนเลยถึงโครงการนี้นะฮะทุกคนคือเรื่องของทำเลนะครับซึ่งไม่พูดไม่ได้ชัดเจนมากๆโครงการนี้เป็นโครงการที่ตั้งอยู่ติดกับห้างเดอะไนน์นะครับในย่านพระราม9ติดขนาดไหนก็คืออยู่ติดกันแบบนี้เลยนะฮะข้างหลังจะเห็นป้ายตลาดเสรีมาร์เก็ตซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ติดกับห้างเดอะไนน์คือการที่มันอยู่ติดห้างเนี่ยทุกคนมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือมันสะดวกมากมันเดินไปซื้อของเดินไปกินข้าวอะไรได้ง่ายมากๆแต่ข้อเสียก็คือตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของความวุ่นวายมีคนพลุกพล่านตลอดเวลาส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องของทางด่วนนะฮะด้านหลังของโครงการอีกด้านหนึ่งก็จะอยู่ประชิดกับทางด่วนเลยนะครับซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียอีกข้อดีก็คือมันเป็นจุดที่ขึ้นลงทางด่วนสะดวกมากนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันก็จะมีเรื่องของเสียงรบกวนที่มันมาจากทางด่วนได้นะครับโครงการนี้นะฮะเขามองเห็นปัญหาทั้ง2อย่างก็คือความวุ่นวายกับเสียงรบกวนเนี่ยเป็นปัญหาที่เขาจะต้องแก้ตั้งแต่แรกนะครับโดยที่เขาออกแบบโครงการนี้เพื่อให้มันมี privacy สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้คนที่อยู่ที่เนี่ยรู้สึกอยู่แล้วไม่ถูกรบกวนซึ่งวิธีการของเขาก็คือเขาออกแบบโครงการนี้นะครับให้เป็นโครงการปิดมีเกตมิดชิดนะครับแล้วบ้านฝั่งที่หันออกไปด้านนอกโครงการเนี่ยจะเป็นด้านที่ไม่ค่อยมีหน้าต่างเป็นด้านที่จะค่อนข้างปิดมิดชิดให้คนข้างนอกเนี่ยไม่สามารถมองเข้ามาได้นะครับและในขณะเดียวกันคนข้างในที่อยู่ในโครงการนี้ก็ไม่ต้องรับรู้ถึงความวุ่นวายที่อยู่ข้างนอกเช่นเดียวกันส่วนหน้าบ้านฝั่งที่มันมีช่องแสงมีช่องเปิดอะไรต่างๆเนี่ยเขาพยายามเลือกจะหันไปทางฝั่งที่ไม่มีคนนะครับเพื่อที่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยจะได้มั่นใจได้ว่าไม่มีใครมองเข้ามาแล้วไม่สูญเสีย privacy ของการอยู่อาศัยฟังก์ชันแรกสุดนะทุกคนที่อยากจะพามาดูก่อนเลยนะครับคือที่จอดรถของตัวบ้านซึ่งมันแบบ obvious ชัดเจนมากๆนะฮะคือหน้าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะจอดรถได้ประมาณสัก4คันนะครับโดยที่มีฝั่งนู้น2คันฝั่งนี้อีก2คันเขามีออปชันให้เราเลือกนะครับที่เราจะสามารถใส่ประตูกระจกติดแอร์ให้กับรถของเราได้ซึ่งฟังก์ชันอันนี้เขาจะเรียกว่า Carport นะครับคือสาเหตุที่เขาต้องการจะทำแบบนี้ทุกคนเพราะว่าคนบางคนเนี่ยมีรถที่มันมูลค่าสูงแล้วก็เป็นคนที่รักรถมากนอกจากจะต้องจอดอยู่ในร่มไม่โดนแดดไม่โดนฝนแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ในอุณหภูมิและก็ความชื้นที่มันเหมาะสมด้วยนะครับเขาเลยทำออปชันอันนี้ไว้เผื่อสำหรับความต้องการที่มันพิเศษแบบนี้โดยที่เขาก็รู้ด้วยว่าคนกลุ่มนี้ต้องการจะแบบคุยเรื่องรถกับเพื่อนๆของเขาเวลาแบบมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านอย่างเงี้ยเขาเลยเอาพื้นที่ตรงนี้อยู่ติดกับห้องนั่งเล่นที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับพื้นที่ในบ้านเนี่ยมันจะเป็นห้องรับแขกที่สมมุติว่าเพื่อนๆมาปุ๊บเนี่ยสามารถเปิดประตูเดินออกมาชมรถด้วยกันตรงนี้ได้โดยที่ทุกคนก็ยังอยู่ในแอร์อยู่และติดไฟอะไรอย่างเงี้ยให้มันสามารถเดินดูได้อย่างสะดวกนะครับส่วนบ้านที่เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3 type นะฮะทุกคน A B C นะครับหลังที่รถจอดอยู่นั่นเป็น type B แต่เดี๋ยวเราจะพามาดู type A ก่อนนะครับซึ่งเป็นหลังที่ผมว่า represent โครงการได้ดีที่สุดเวลาเราเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะทุกคนที่เนี่ยจะมีทางเข้าอยู่หลายจุดนะครับเริ่มจากประตูตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นประตูทางเข้าสำหรับคนไม่สนิทนะฮะพื้นที่ของชั้น1ตรงนี้ทุกคนมันจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับลักษณะคือมันเป็นห้องรับแขกเล็กๆเอาไว้รับแขกชั่วคราวเท่านั้นเองสำหรับแขกที่เราไม่ได้สนิทมากยกตัวอย่างเช่นนะครับมีลูกน้องเราวิ่งเอาเอกสารมาให้เซ็นพูดคุยกันอะไรตรงนี้หรือว่ามี Messenger เอาพัสดุมาส่งก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแบบรับของได้นะครับพื้นที่ชั้นล่างตรงนี้มันจะเป็นโซนที่เอาไว้ให้แม่บ้านเราทำงานด้วยนะครับคือด้านหลังของผมตรงนี้ผนังด้านหลังตรงนี้จะเป็นโซนทำงานของแม่บ้านนะครับแล้วก็
ตรงนี้จะมีพื้นที่ของครัวไทยอยู่ซึ่งเปิดประตูจากครัวไทยออกไปปุ๊บจะเจอโซนแม่บ้านที่อยู่ด้านหลังมีห้องเมดมีห้องอะไรต่างๆเวลาแม่บ้านเขาทำงานเขาจะทำงานกันอยู่ตรงนี้สมมติเราอยากจะให้เขารับพัสดุแทนเราเขาก็ไม่ต้องวิ่งมาจากหลังบ้านนะฮะมารับพัสดุหน้าบ้านเขาเปิดประตูออกมาตรงนี้ก็สามารถใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้เลยส่วนทางขึ้นชั้น2นะฮะตรงนี้จะมีบันไดอยู่อันนึงซึ่งเราจะไม่พาขึ้นทางนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าจากทางหน้าบ้านส่วนเดินถัดเข้ามาในตัวบ้านนะครับทุกคนเราจะมาพบกับพื้นที่สระว่ายน้ำนะฮะซึ่งสระตรงนี้มันจะอยู่ติดกับตัวชานพักของบ้านตรงนี้เวลาเรามีเพื่อนๆมาหรือมีกิจกรรมตรงพูลปาร์ตี้อะไรแบบนี้ก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้โดยที่พื้นที่ส่วนนี้เป็นโซน private มองจากข้างนอกเข้ามาจะมองไม่เห็นนะครับซึ่งก็จะทำให้เราใช้งานได้อย่างสบายใจส่วนทางเข้าหลักจริงๆของตัวบ้านนะฮะจะอยู่ทางฝั่งนี้เดินถัดเข้ามาในบ้านนะครับทุกคนคือทางเข้าจุดนี้มันจะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับรับแขกที่แบบเริ่มสนิทขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นเพื่อนๆที่เราเชิญมาที่บ้านนะครับพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเข้ามาสู่พื้นที่ของชั้น2เลยนะฮะคือพื้นที่ชั้น2ตรงนี้มันจะประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารนะครับพื้นที่ส่วนครัวแล้วก็พื้นที่สำหรับนั่งเล่น living area ก็คือเป็น living dining kitchen นะครับ3อันรวมอยู่ด้วยกันเป็นแบบ open space ที่แบบว่าทุกๆพื้นที่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อเข้าหากันหมดใช้งานเป็นฟังก์ชันเดียวกันหมดเลยนะครับสิ่งที่บ้านหลังนี้ให้ความใส่ใจมากเป็นพิเศษเลยนะครับคือเรื่องของโฟลว์การใช้งานนะครับคือถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยตั้งแต่เราเดินเข้าบ้านมาเลยนะครับมันจะมีการแยกการใช้งานของคนที่เป็นเจ้าของบ้านคนที่เป็นผู้มาติดต่อคนที่เป็นเพื่อนคนสนิทของเราคนในครอบครัวของเราหรือแม่บ้านนะครับแต่ละคนจะมีวิธีการใช้งานหรือโฟลว์การเข้ามาของบ้านหลังนี้ที่มันแตกต่างกันคนที่เป็นคนออกแบบที่เนี่ยคือคุณสมิธโอบายาวาดนะครับเจ้าของบริษัทสถาปนิกกรุงเทพซึ่งเขาฝากผลงานไว้ในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับโดยที่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอแล้วกันอาจจะมีหลายๆอันที่คุณผู้ชมก็จะรู้จักนะครับเขาตั้งใจออกแบบบ้านหลังนี้โดยคำนึงถึงเรื่องของ privacy เป็นอันดับหนึ่งเลยจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็น living area เนอะตอนที่เขาออกแบบเนี่ยเขาตั้งใจให้เรานั่งไปทางนี้นะฮะมองดูทีวีและมองเห็นวิวทั้ง2ด้านที่แบบมีช่องเปิดทั้ง2ด้านของตัวบ้านนะครับโดยที่หันหลังให้กับส่วนที่มันเป็นของบันไดเวลาเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าแม้ว่าจะมีแม่บ้านหรืออะไรต่างๆที่เขาเดินขึ้นมาเก็บชามจานลงไปล้างทำงานก้องแก้งอยู่ตรงนู้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ในพื้นที่ที่มันสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่และแต่ละคนก็ไม่ต้องรบกวนซึ่งกันและกันนะครับส่วนชุดครัวของบ้านหลังนี้นะครับเขาจะให้ครัวมาเป็นครัวนำเข้าจากเยอรมันยี่ห้อ Pockenpole นะฮะชุดนี้ก็เป็นล้านเหมือนกันนะฮะทุกคนครับตัวครัวเนี่ยวัสดุมันจะพรีเมียมมากๆแล้วมันก็จะมีของเล่นเยอะหน่อยนะฮะอย่างเช่นอันนี้เป็นลิ้นชักเก็บอุปกรณ์นะครับจะมีพื้นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์แบบแบ่งเป็นสัดส่วนมากๆช้อนอันเล็กอันใหญ่นะฮะมีที่วางมีดมีแบบถ้วยเล็กๆที่แบบเข้าเซตกันนะฮะหรือแม้แต่ช่องตรงนี้สำหรับเก็บพวกอลูมิเนียมฟอยล์หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีพวกตะขอสำหรับแขวนของต่างๆมีการซ่อนหลอดไฟ LED เอาไว้จะรู้สึกว่าแสงสว่างตรงนี้มันจะค่อนข้างนวลตานะครับแล้วก็ตรงนี้มีฮูดดูดควันมีพื้นที่สำหรับเก็บกระดาษทิชชู่แขวนมีดได้อีกนะครับอุปกรณ์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านหลังนี้จะเป็นยี่ห้อ Bosch นะครับอย่างตรงนี้จะมีการซ่อนเครื่องล้างจานไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับมีทั้งข้างบนข้างล่างและซ้ายขวานะฮะให้เก็บอาหารอย่างจุใจไปเลยนะครับโดยเมื่อเราปิดปุ๊บมันก็จะเนียนไปกับชุดครัวแบบนี้เลยนะครับขึ้นมาที่ชั้น3นะฮะทุกคนในบ้านหลังนี้นะครับจะมีห้องนอนอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ห้องนะครับจุดที่ผมอยู่ตรงนี้จะมี2ห้องมีห้องลูกชายข้างหน้าอยู่นะครับแล้วช่องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ตัวฟังก์ชันของ Master Bedroom เนี่ยทุกคนมันจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับตรงจุดที่เป็นเตียงนอนก็จะคือมีแค่เตียงนอนมีโซฟานั่งดูทีวีปลายเตียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าห้องนี้จุดเด่นของมันคือมันจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่2ข้างที่ขนาบนะครับทำให้ห้องนี้ได้แสงธรรมชาติค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเกิดเปิดพวกหน้าต่างทั้ง2ด้านเนี่ยมันจะมีลมที่พัดผ่านห้องนี้ด้วยนะครับทำให้ห้องนี้น่าจะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ส่วนห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยทุกคนจะเดินเข้าทางนี้นะครับมันจะเป็นโฟลว์เดียวกันหมดเลยนะฮะเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอห้องแต่งตัวก่อนนะครับห้องแต่งตัวก็จะมีพื้นที่เก็บเสื้อผ้านิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้มันจะมีโต๊ะแต่งหน้านะครับซึ่งจะได้แสงธรรมชาติด้วยมีกระจกวางไว้แบบนี้คุณผู้หญิงก็แต่งหน้าได้สบายไม่ต้องเปิดไฟนะฮะส่วนเดินเข้ามาด้านในก็
ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยจะมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her นะครับก๊อกน้ำต่างๆของที่นี่เขาจะใช้ของแบรนด์ Jessie นะครับเป็นแบรนด์ของอิตาลีก็จะเป็นแบรนด์นำเข้าด้วยนะครับส่วนพวกอ่างอาบน้ำโถสุขภัณฑ์จะใช้ของยี่ห้อ Villeroy & Boch นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์พรีเมียมทั้งหมดเลยห้องน้ำห้องนี้จะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือจะได้แสงธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับเขาจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ตรงนี้ซึ่งด้านนอกเนี่ยเขาจะติดกริลเป็นกริลสีดำๆเอาไว้นะครับให้คนข้างนอกมองเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ privacy ที่มันแน่ใจอีกอันนึงก็คือปิดมูลี่เพิ่มเข้าไปนะครับส่วนฟังก์ชันสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับทุกคนคือที่บริเวณชั้น4นะครับที่ชั้น4ของบ้านเนี่ยจะมีห้องนอนเล็กอีก2ห้องนะครับซึ่งผมอาจจะยังไม่พาไปดูแต่ที่อยากจะพามาดูคืออันนี้ครับคือโถงบันไดของบ้านหลังนี้ซึ่งเขาดีไซน์มาพิเศษมากๆคือมันจะไม่เหมือนกับบ้านหลังอื่นตรงที่ว่าเขาจะไม่ได้มีการเปิดช่องแสงตรงโถงบันไดนะครับคือบ้านหลังอื่นจะมักจะมีหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้มันจะเสีย privacy เยอะเพราะว่าคนข้างนอกก็จะมองเข้ามาได้นะครับสิ่งที่เขาทำคือเขาเลือกที่จะเปิดช่องแสงตรงบริเวณหลังคาแทนนะครับแล้วให้แสงเนี่ยมันส่องลงมาจากข้างบนเนี่ยทะลุลงไปจนถึงห้องข้างล่างสุดเลยนะครับแล้วก็ใช้การแขวนรูปตรงนี้แทนมันจะได้อีกอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งนะฮะอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นมุมแกลเลอรี่ส่วนตัวภายในบ้านนั่นเองเดินถัดมานะฮะจบจากบ้านหลัง A เราจะเข้ามาสู่บ้าน Type B กันบ้างพื้นที่ของบ้าน Type B เนี่ยมันจะมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกับ Type A นะครับตรงที่ว่า Type A เขาจะเน้นเป็น Open Plan นะครับที่ทุกๆห้องทุกๆฟังก์ชันเนี่ยมันจะมารวมอยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิด Type B เนี่ยเขาจะมีการแบ่งฟังก์ชันแยกออกไปเป็นแต่ละส่วนให้มันมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นแล้วก็แต่ละพื้นที่มันจะเหมือนกับมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแต่เขาทำการเชื่อมพื้นที่เหล่านั้นด้วยคอร์ทยาร์ดที่อยู่กลางบ้านแบบนี้นะครับคอร์ทยาร์ดก็คือสวนกลางบ้านพอเราเปิดพื้นที่ตรงนี้ทุกคนมันจะทำให้ทุกๆห้องที่อยู่ในบ้านนี้มีหน้าต่างบานใหญ่อันนี้นะครับที่มองออกไปจะเจอพื้นที่สีเขียวก็คือต้นไม้ที่อยู่ข้างนอกอันนี้จะเป็นต้นพุทธน้ำผึ้งนะครับมันจะเป็นต้นไม้ที่แบบมีฟอร์มสูงทำให้ทุกๆห้องเนี่ยสามารถมองเห็นต้นไม้อันนี้ได้นะครับการที่ทุกห้องเนี่ยมองเห็นวิวเดียวกันแบบนี้มันจะเหมือนกับทุกๆห้องมันเหมือนคอนเน็กอยู่ในพื้นที่เดียวกันส่วนพอเราเดินเข้ามานะครับมันจะมาพบกับพื้นที่ที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะขนาดประมาณสัก10ที่นั่งที่เขาจะเปิดเพดานเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มตรงนี้ก็จะได้เป็นเพดานสูง2ชั้นนะฮะแล้วก็ลักษณะพื้นที่ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบจุดศูนย์รวมใจกลางของบ้านนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่ครัวนะฮะซึ่งตัวครัวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากทุกคนเพียงแต่ว่ามันจะมีทางเชื่อมที่เชื่อมออกไปยังครัวไทยแล้วก็ออกไปยังห้องแม่บ้านอีกทีซึ่งการที่มันมีพื้นที่แบบนี้มันทำให้คุณแม่บ้านที่เขาทำงานอยู่ในบ้านหลังนี้สามารถเดินเข้ามาทำงานตรงครัวตรงนี้แล้วก็ออกไปทางด้านหลังได้โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนอื่นๆภายในบ้านส่วนขึ้นมาที่ชั้น2นะครับทุกคนที่ชั้น2ของบ้าน Type B เนี่ยก็จะเป็นห้องนอน2ห้องมีห้อง Master Bedroom อยู่ด้านหลังผมตรงนู้นแล้วก็จะมีห้องนอนเล็กอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะของฟังก์ชันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมันจะคล้ายๆกับบ้าน Type A นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูคือพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นสะพานที่วางอยู่ตรงกลางบ้านนะครับจุดตรงนี้มันจะมองออกไปเห็นวิวของคอร์ทยาร์ดที่อยู่ด้านนอกมีหน้าต่างขนาดใหญ่ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะๆซึ่งแสงตรงนี้จะส่องลงไปถึงพื้นที่ส่วนกลางภายในบ้านที่มันเป็นพวกส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารอะไรต่างๆคือตรงนี้มันเหมือนกับมันไม่ได้เอาไว้ทำอะไรทุกคนแต่มันเป็นจุดที่เชื่อมโยงทำให้โฟลว์ภายในบ้านทุกๆส่วนมันดูมีความแบบเชื่อมโยงกันเกี่ยวเนื่องกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับขึ้นมาที่ชั้น3นะฮะทุกคนลืมบอกไปว่าบ้านหลังนี้มีลิฟต์ด้วยนะครับซึ่งลิฟต์นี้ก็จะเป็นลิฟต์ Mitsubishi รองรับได้ประมาณ550กิโลนะครับขึ้นได้ประมาณ 6-7 คนสบายๆเดินเข้ามาเนี่ยชั้น3นี้มันจะเป็นชั้นที่มีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับแล้วก็จะมีห้องที่เป็น Family Room อยู่ตรงนี้นะครับ Family Room ชั้น3เนี่ยที่เขาจัดมาเป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีนะครับแล้วก็จะมีมุมชงกาแฟเหมือนกับว่าคนที่เขาอยู่ชั้นนี้ตื่นนอนมานะครับขี้เกียจลงไปข้างล่างนะครับก็ยังมีมุมชงกาแฟหรืออะไรแถวๆนี้ที่เป็นมุมงานอดิเรกส่วนตัวทำอยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่สังเกตนะฮะทุกคนจะไม่รู้เลยว่าข้างหลังนี้จะมีห้องนอนอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งห้องนอนตรงนี้เขาตั้งใจดีไซน์ไว้เพื่อให้เหมือนกับเป็นมุมที่หลบมานะครับเหมือนกับเป็นอาณาจักรส่วนตัวของคนที่อยู่ในห้องนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับส่วนอื่นๆของบ้านแล้วก็จะมีมุม Family Area ให้ใช้เหมือนกับว่าคนที่อยู่ห้องนี้ก็จะยึด Family Area ตรงนั้นไปเลยนะครับส่วนชั้น3นี้นะฮะทุกคนก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นห้องลูกสาวและห้องคุณลูกสาวเนี่ยก็จริงๆฟังก์ชันไม่ได้แตกต่างจากห้องอื่นๆหรอกก็จะมีเตียงนอนนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีห้องน้ำในตัวนะฮะเป็นมาตรฐานเหมือนกับห้องนอนทั่วไปแต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ระเบียงครับ
ระเบียงของห้องนอนห้องนี้นะครับเป็นระเบียงที่ใหญ่มากเลยนะฮะทุกคนคือใหญ่ขนาดที่ว่าเอาไปทำเป็นอีกห้องนอนหนึ่งยังได้เลยนะครับแต่เขาไม่เลือกที่จะทำแบบนั้นนะครับเขาเลือกที่จะเปิดให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นลักษณะเป็น outdoor โล่งๆได้แสงธรรมชาติได้ลมนะครับคือเขาต้องการให้มุมนี้มันเป็นเหมือนกับมุมทำกิจกรรม outdoor ส่วนตัวของคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับหรือคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ตามเพราะว่าบางคนเนี่ยเดี๋ยวนี้ชอบมีกิจกรรมแบบปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์หรือว่าแบบมีงานอดิเรกที่มันต้องใช้เผื่อพื้นที่แบบโอเพนแอร์หรือว่าบางคนอาจจะเพียงต้องการแค่มุมถ่ายรูปสวยๆในบ้านที่มันมีแสงธรรมชาตินะครับมุมตรงนี้มันก็เป็นมุมที่ตอบโจทย์มากๆนะครับทุกคนวิธีหนึ่งที่เขาใช้นะครับคือเขาจะเปิดเพดานนะครับเป็นช่องเอาไว้นะฮะแล้วก็ใส่กระจกเป็นช่องสกายไลท์ให้แสงตกลงมาตรงนี้ได้แต่ว่าฝนตกลงมาจะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามีกระจกกันไว้อยู่นะครับแล้วก็มุมนี้มันจะเป็นเหมือนกับมุมที่พิเศษอีกมุมหนึ่งซึ่งมันจะหาได้ยากในบ้านสมัยใหม่นี้นะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินชมบ้านเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าใครที่จะเหมาะสมที่จะอยู่บ้านหลังนี้นะครับคือด้วยราคาประมาณ100 ล้านบาทนะฮะกับบ้านที่ได้ประมาณ100 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณ 500-600 ตารางเมตรนะครับต้องบอกว่านี่ไม่ใช่บ้านที่ถูกเลยนะครับแต่ว่าเงินที่เราจ่ายลงไปเนี่ยต้องบอกว่ามันจ่ายไปกับค่าทำเลซะเยอะนะครับเพราะว่าทำเลตรงนี้อยู่ในโซนพระราม 9เข้าเมืองสะดวกขึ้นลงทางด่วนสะดวกไปซื้อของได้อยู่ใกล้ห้างแถมถ้าเกิดเราจะขยับเข้าไปใกล้เมืองมากกว่านี้บางทีเราอาจจะต้องไปซื้อคอนโดอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีลักษณะโครงการที่เขาพัฒนาเป็นบ้านให้เราซื้อลักษณะแบบนี้บ่อยๆนักในทำเลแบบนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตัดเรื่องทำเลออกไปนะครับคาแรคเตอร์ของคนที่จะอยู่บ้านหลังนี้จะเป็นคนแบบไหนนะครับคือก็ต้องบอกก่อนว่าบ้านที่เนี่ยมันเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับลักษณะการวางตำแหน่งฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับบ้านแบบ traditional ที่เราคุ้นเคยกันนะครับมันก็จะเป็นบ้านแบบออกแนวสมัยใหม่หน่อยมีโฟล์การใช้งานที่มันแตกต่างกันอย่างบ้าน Type A ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบ socialize หน่อยมีเพื่อนมาหาบ่อยๆนะครับมีคนมาสังสรรค์รวมตัวกันอยู่ในบ้านเยอะๆมีพื้นที่จุดเดียวที่ให้ทุกคนในบ้านมาจอยกันแต่ถ้าเกิดเป็นบ้าน Type B อีกหลังหนึ่งนะครับมันจะเป็นบ้านที่มีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนมากขึ้นแต่ละคนมีพื้นที่ใช้สอยที่แบบเป็นส่วนตัวของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับก็2หลังนี้ก็จะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่2หลังนี้คล้ายๆกันนะครับคือเรื่องของโฟล์การใช้งานคือคนที่เป็นคนออกแบบที่เนี่ยเขาตั้งใจจะให้บ้านทั้งโครงการนี้เป็นบ้านที่มี privacy สูงนะครับคือแต่ละคนมีความเป็นส่วนตัวมีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองแต่ว่าในจังหวะที่ทุกคนจะต้องมีinteraction กันมาจอยกันก็สามารถมีพื้นที่ตรงกลางที่แบบทุกๆคนมารวมอยู่ด้วยกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นคาแรคเตอร์ที่สำคัญของบ้านหลังนี้แต่ถ้าเกิดเราซูมเอาออกมาอีกนิดนึงนะครับเราลองดูภาพรวมของทั้งโครงการนะครับโครงการนี้จริงๆเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะมีบ้านอยู่แค่8หลังเท่านั้นเอง8หลังละ100 ล้านก็ไม่ถึง1,000 ล้านนะทุกคนคือเราลองจินตนาการว่าถ้าอาจจะมีเศรษฐีตระกูลใหญ่นะครับเขาอยากจะได้หมู่บ้านส่วนตัวที่ให้ทั้งตระกูลเนี่ยอยู่ด้วยกันในรั้วเดียวกันนะครับแต่ละครอบครัวเนี่ยมีบ้านแต่ละหลังเป็นของตัวเองนะครับที่เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการที่เขาสามารถทำแบบนั้นได้เพราะว่ามันไม่ได้มีโครงการลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับและนั่นก็อาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับโครงการ Quaritch พระราม 9 แห่งนี้นะครับในวันนี้ก็ต้องขอบคุณ MBK Real Estate นะครับที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับและให้ผมได้พาทุกคนมาดูสถานที่เจ๋งๆแบบนี้แล้วก็ต้องขอบคุณทาง AAS Auto Service ด้วยนะครับผู้นำเข้ารถ Porsche อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยที่ให้ยืมรถสวยๆมาเข้าฉากสำหรับตอนหน้าเราจะพาไปดูโครงการเจ๋งๆแบบไหนอีกก็ต้องโปรดติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยวันนี้บูมธลิตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ